สวัสดีครับกินเที่ยวกันไปกับนายปูวันนี้วันที่3มกราคมนะครับผมอยู่ที่เกาะสมุยนะครับเป็นเส้นทางผ่านของพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับตอนนี้ผมจะให้ชมบรรยากาศณเวลานี้เลยนะครับนี่ครับตอนนี้ยังไม่มีฝนนะฮะมีแต่ลมครับบรรยากาศก็จะมืดอึมครึมนะครับท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มนะครับปกคลุมไปด้วยเมฆนะฮะแต่ว่ายังไม่มีฝนลงมาครับตอนนี้อันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านผมเองนะครับนี่ครับบรรยากาศเริ่มมืดอึมครึมนะฮะมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับนี่คือบรรยากาศนะฮะทุกหน่วยงานทุกคนบนเกาะสมุยก็เตรียมความพร้อมนะฮะเฝ้าระวังภัยเกี่ยวกับพายุลูกนี้กันนะครับตัวผมเองก็เตรียมความพร้อมไว้บ้างแล้วนะครับทั้งอาหารแห้งนะฮะทั้งน้ำดื่มครับสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะฮะก็เดี๋ยวจะต้องรอติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับครับผมบรรยากาศนะฮะมีลมนะครับผมแต่ว่าไม่รุนแรงมากนะครับบรรยากาศถ้าเทียบกับช่วงเวลาปกติของเกาะสมุยก็ณช่วงนี้นะครับก็เหมือนจะเป็นปกตินะครับเพราะว่าเป็นหน้าฝนนะฮะบรรยากาศก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับฝนไม่มีนะครับตอนนี้ตั้งแต่เช้ามายังไม่มีฝนตกนะครับบนเกาะสมุยนี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับอันนี้บรรยากาศที่นำมาให้ชมกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้นำมาให้ชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนวิตกกังวลกันนะครับผมต้องการให้ชมแค่บรรยากาศว่าคนที่อยู่นอกพื้นที่นะครับเกาะสมุยที่เขาว่ากันว่าจะเป็นทางผ่านของพายุนะครับว่าณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็นำมาให้ชมกันเพื่อการเตรียมความพร้อมของใครหลายๆคนนะครับหรือว่าใครที่ว่าไม่ได้อยู่บนเกาะสมุยหรือว่าไม่ได้อยู่ในแนวทางของพายุนะครับได้เห็นบรรยากาศจริงๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับครับแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆช่วงวัน2 วันนี้มาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับเพื่อหลายๆคนที่อยู่นอกพื้นที่นะครับจะได้ติดตามสถานการณ์ไปด้วยกันเลยครับผม